ชายช่วยทำเป็นผู้หญิงก็ต้องเป็นผู้ตามแต่ปัญหาให้ผู้ชายช่วยดูแลให้เขาคอยเทคแคร์อยู่กับเขาต้องทำอ่อนแอจะได้มีเรื่องให้เขาไปเล่าให้เพื่อนฟังผู้ชายช่วยทำเป็นผู้หญิงก็ต้องเป็นผู้ตามแต่ปัญหาให้ผู้ชายช่วยดูแลให้เขาคอยเทคแคร์อยู่กับเขาต้องทำอ่อนแอจะได้มีเรื่องให้เขาไปเล่าให้เพื่อนฟังชื่นชมให้เขาเป็นคนมาแค่ขี้แยเวลาจะให้เขาปลอบเป็นผู้หญิงก็ต้องเป็นผู้นำเอาแต่เรื่องให้ผู้ชายช่วยทำ